ทีนี้เราต้องมาดูนะครับว่าอิบราฮิมไรซีนั้นมีความสำคัญต่ออิหร่านอย่างไรเพราะเขาคือคนที่ถูกวางเอาไว้ว่าอนาคตนั้นจะขึ้นมาเป็นอัญญาตอเลาะหรือว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านคนต่อไปสำหรับอิบราฮิมไรซีนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเกิดในครอบครัวนักบวชนะครับที่เมืองมาซัสเป็นลูกของสมาชิกแนวร่วมปฏิวัติต่อต้านราชวงศ์อิหร่านและด้วยการปลูกฝังอุดมการณ์อันเข้มข้นทำให้เขานั้นเข้าร่วมกิจกรรมของศาสนานิกายชีอะตั้งแต่อายุเพียง15ปีตามรอยพ่อของเขานั้นเป็นนักบวชด้วยนะครับในขณะที่ยังเป็นนักศึกษานั้นเขาร่วมประท้วงครั้งใหญ่ต่อต้านพระเจ้าชานะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกเมื่อคริสตศักราช 1979 นำไปสู่การปฏิวัติอิสลามภายใต้การแนะนำของอัญญาตอเลาะห์นะครับโคไมนีอดีตผู้นำสูงสุดของอิหร่านในช่วงแรกนั้นที่เกินการปฏิวัตินั้นเนี่ยครับปรากฏว่าตัวเขาก็ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยซาฮิสโมตาฮารีนะครับในกรุงเตหะรานซึ่งเขาก็ได้รับปริญญาเอกเนี่ยครับสาขานิติศาสตร์และกฎหมายอิสลามหลังจากนั้นเนี่ยครับตัวเขาเองนั้นเมื่ออายุ 25 ปีเข้าร่วมกับฝ่ายตุลาการและขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญอย่างรวดเร็วโดยได้เป็นรองอัยการของกรุงเตหะรานด้วยกลุ่มสิทธิมนุษยชนบอกว่าในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งดังกล่าวเขากลายเป็นหนึ่งในผู้พิพากษา4 คนที่นั่งอยู่ในคณะกรรมการประหารชีวิตเพื่อพิจารณาคดีนักโทษหลายพันคนตอนนั้นมีการออกมารายงานข่าวนะครับว่ามีนักโทษชายหญิงของอิหร่านนั้นเนี่ยที่อยู่ในกระบวนการประท้วงถูกประหารชีวิตไป 5,000 คนด้วยกันในเวลาต่อมาอิบราฮิมไรซีทำหน้าที่เป็นหัวหน้าอัยการของเตหะรานจากนั้นเป็นหัวหน้าองค์กรตรวจราชการของรัฐกระทั่งในปี 2006 ครับเขารับเลือกเข้าสู่สภาผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีหน้าที่แต่งตั้งและดูแลผู้นำสูงสุดสมาชิกของสภานี้จะต้องได้รับอนุมัติจากสภาผู้พิทักษ์ด้วยนะครับในปี 2017 การลงเลือกตั้งประธานาธิบดีของอิบราฮิมไรซีสร้างความประหลาดใจนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขาพ่ายแพ้ให้กับทางด้านฮัสซันโรฮานีตอนแรกเนี่ยก็เป็นประธานาธิบดีอยู่แล้ว1 สมัยนะครับก็ลงชิงชัยในสมัยที่ 2ซึ่งคู่แข่งที่สำคัญก็คือทางด้านอิบราฮิมไรซีปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยครับอิบราฮิมไรซีได้คะแนนเพียงแค่ 38% เท่านั้นก็ปรากฏว่าตัวเขานั้นไม่ได้รับการเลือกตั้งแต่ว่าเมื่อไม่ได้รับการเลือกตั้งเขายังทำหน้าที่ในเรื่องของหัวหน้าตุลาการสูงสุดอยู่ด้วยนะครับหลังจากนั้นในปี 2021 นะครับเขาก็กลับเข้าสู่เวทีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งและก็ชนะการเลือกตั้งซึ่งเป็นสัญญาณการกลับมาของกลุ่มอนุรักษ์นิยมขั้นสูงสุดของอิหร่านซึ่งกลุ่มนี้ต่อต้านข้อตกลงนิวเคลียร์นะครับและในปี 2015 ที่อิหร่านทำกับมหาอำนาจโลกเพื่อผ่อนคลายมาตรการการคว่ำบาตรภายใต้การนำของอิบราฮิมไรซีนั้นเนี่ยครับเขาสั่งเดินหน้าพัฒนาและเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในระดับเกือบเป็นเกรดทำอาวุธและขัดขวางการตรวจสอบระหว่างประเทศจาก IAEA อีกด้วยนะครับอิบราฮิมไรซีนั้นถูกมองว่าอาจจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำสูงสุดของอิหร่านต่อจากอาลีคาเมเนอีโดยผู้นำสูงสุดเคยแสดงการสนับสนุนอิบราฮิมไรซีด้วยการแต่งตั้งเขาเป็นรองหัวหน้าสภาผู้เชี่ยวชาญในปี 2019 ซึ่งเป็นฐานอำนาจสำคัญนำไปสู่การคว้าชัยชนะการเลือกตั้งในปี 2021 แม้จะเป็นการเลือกตั้งที่มีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิหร่านก็ตามตอนนั้นเนี่ยครับเขาได้คะแนนเนี่ย 68%ในขณะที่ผู้มาใช้สิทธิ์นั้นมีเพียงแค่ 49%อิหร่านนั้นเนี่ยภายใต้การนำของอิบราฮิมไรซีจัดหาอาวุธให้กับรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนโดยใช้โดรนและขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลและก็สนับสนุนอาวุธให้กับกลุ่มติดอาวุธในตะวันออกกลางเช่นกลุ่มฮูตีในเยเมนและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนครับนี่เป็นบทบาทของอิบราฮิมไรซีนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งครับที่เป็นสายกล้าวสายแข็งแล้วก็ทำงานร่วมกันมานั่นก็คือทางด้านฮอสเซนอามีอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับสำหรับอับดุลลาเฮียนนั้นเป็นอีกหนึ่งนักการเมืองสายแข็งของอิหร่านนะครับมีความใกล้ชิดกับหน่วยพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือว่าเรียกกันว่า IRGC นั่นเองและมักปรากฏภาพการแสดงท่าทีเผชิญหน้ากับตะวันตกในขณะเดียวกันก็ดูแลการเจรจาทางอ้อมกับสหรัฐเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของประเทศอีกด้วยอับดุลลาเฮียนนั้นเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงในอิหร่านหลังจากการล่มสลายของข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับมหาอำนาจโลกเขายังมีส่วนร่วมในการพยายามฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียในปี 2023 แต่ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเนี่ยครับอาจจะหายไปเพราะว่าเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านกลุ่มฮามาสกับทางด้านอิสราเอลนั่นเองนอกจากนั้นอับดุลลาเฮียนเคยดำรงตำแหน่งในกระทรวงการต่างประเทศภายใต้รัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเช่นอาลีอักบาซาเลฮีนะครับในปี 2011 ถึง 2013 จากนั้นทำงานภายใต้รัฐมนตรีต่างประเทศโมฮัมหมัดจาวัดชาริฟซึ่งเป็นผู้ผลักดันข้อตกลงนิวเคลียร์อีกด้วยแต่ว่าในส่วนของชาริฟและก็อับดุลลาเฮียนนั้นมีความขัดแย้งกันตอนนั้นเนี่ยครับทางด้านชาริฟเนี่ยจะส่ง
ทางด้านฝั่งของอับดุลลาห์เฮียนนั้นไปเป็นเอกอัครราชทูตประจำโอมานครับซึ่งปรากฏว่าตัวเขานั้นปฏิเสธนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นได้รับเลือกขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนั่นก็คือหมายความว่าอิหร่านนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับได้เสียบุคคลสำคัญทางการเมืองของประเทศไปถึง2 คนด้วยกันทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับมันเลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าหลังจากนี้สถานการณ์ของอิหร่านการเมืองในประเทศและการเมืองระหว่างประเทศนั้นจะเป็นอย่างไรนักวิเคราะห์หลายคนนะครับในชาติตะวันตกนั้นกำลังมองสถานการณ์2 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนั้นสถานการณ์ในตะวันออกกลางวันนี้อิหร่านเองนั้นเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามีบทบาทในตะวันออกกลางมากพอสมควรโดยเฉพาะเนี่ยในฐานะที่ให้การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธต่างๆที่อยู่ในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่อยู่ในเลบานอนกลุ่มฮามาสที่อยู่ในปาเลสไตน์หรือว่ากลุ่มฮูตีที่อยู่ในประเทศเยเมนรวมถึงกลุ่มติดอาวุธอื่นๆในอิรักในซีเรียนะครับซึ่งแน่นอนว่าการจากไปของทางด้านอิบราฮิมไรซีแล้วก็ทางด้านฮอสเซนอาบีอับดุลลาเฮียนนั้นอาจจะทำให้การสนับสนุนทางด้านในกลุ่มต่างๆที่ติดอาวุธอยู่ณขณะนี้นั้นเนี่ยมันอาจจะชะงักลงกว่าที่จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ก็มองว่าอาจจะทำให้สถานการณ์เนี่ยของกลุ่มติดอาวุธที่เคยสร้างความรุนแรงให้กับพื้นที่ต่างๆนั้นเนี่ยอาจจะลดบทบาทลงไปในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มฮามาสที่กำลังยังต่อสู้กับกองทัพของอิสราเอลอยู่อย่างหนักหน่วงในพื้นที่ของฉนวนกาซานอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์การเมืองภายในประเทศอิหร่านหลังจากนี้เป็นอย่างไรเพราะมองว่าการเสียชีวิตของอิบราฮิมไรซีนั้นเนี่ยอาจจะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับเก้าอี้ของอัยาตอลอฮ์อาลีคาเมนีอีพอสมควรเพราะอะไร1เพราะว่าอิบราฮิมไรซีนั้นถูกวางตัวเอาไว้เนี่ยครับให้ขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศแทนที่อัยาตอลอฮ์อาลีคาเมนีอีซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ80 กว่าแล้วนะครับซึ่งหากว่าวันนี้เนี่ยเมื่ออิบราฮิมไรซีนั้นไม่มีชีวิตอยู่แล้วถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วใครที่จะขึ้นมาแทนทางด้านอัยาตอลอฮ์อาลีคาเมนีอีในอนาคตตรงนี้ยังเป็นคำถามอยู่ถัดมาครับการเมืองในประเทศอิหร่านนั้นเนี่ยในช่วง2 ปีที่ผ่านมานั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอิหร่านนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับถูกปกครองด้วยระบบผู้นำสูงสุดก็คืออัยาตอลอฮ์อาลีคาเมนีอีแต่มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนั้นนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยครับวันนี้ต้องการที่จะพาอิหร่านนั้นนำพาไปสู่เรื่องของโลกเสรีหรือว่าเป็นกลุ่มหัวเสรีสมัยใหม่เสรีประชาธิปไตยคุณผู้ชมเห็นได้จากกรณีก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของอิหร่านนั้นเนี่ยไปจับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สวมผ้าญิฮาบแล้วนำไปลงโทษสุดท้ายเนี่ยเธอนั้นเสียชีวิตเกิดการประท้วงทั่วทั้งอิหร่านและมีการออกมาจับกุมดำเนินคดีกับผู้ที่ออกมาประท้วงซึ่งคนกลุ่มนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสรีนิยมที่ต้องการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองในประเทศอิหร่านดังนั้นการเสียชีวิตของอิบราฮิมไรซีนั้นมันจะต้องนำมาซึ่งการเลือกตั้งใหม่เร็วกว่ากำหนดเดิมนั้นเนี่ยครับจะมีการกำหนดว่าจะมีการเลือกตั้งกันเนี่ยในปีหน้าและแน่นอนว่าในการเลือกตั้งนั้นอิบราฮิมไรซียังมีสิทธิ์ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกสมัยหนึ่งก็ถูกวางตัวให้ดำเนินการที่จะเป็นแบบนั้นต่อไปแต่วันนี้พอจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่28 มิถุนายนนี้ใครที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนของอิบราฮิมไรซีเพื่อสืบทอดเนี่ยนะครับเรื่องของระบอบผู้นำสูงสุดหรือว่าระบอบอัยาตอลอฮ์ตรงนี้จึงเป็นคำถามกันอยู่ดังนั้นหลายฝ่ายเนี่ยวิเคราะห์นะครับว่าก่อนการเลือกตั้งวันที่28 มิถุนายนที่จะถึงนี้สถานการณ์การเมืองในอิหร่านนั้นน่าจะเกิดความเคลื่อนไหวพอสมควรความเคลื่อนไหวที่ว่านั้นอาจจะมีกลุ่มเสรีนิยมกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยครับออกมาประท้วงและออกมาในการที่จะต้านทานระบบอัยาตอลอฮ์หรือว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมหัวรุนแรงที่ปกครองประเทศอยู่ณขณะนี้ดังนั้นเราจะต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับกับเรื่องราวการเมืองภายในประเทศอิหร่านหากว่ามีกลุ่มเสรีนิยมนั้นเนี่ยครับออกมาประท้วงและเคลื่อนไหวทางการเมืองแน่นอนว่าทางการอิหร่านนั้นอาจจะต้องใช้ไม้แข็งในการจับกุมดำเนินคดีนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้โลกตะวันตกนั้นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงการเมืองในประเทศอิหร่านมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตะวันตกนั้นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับอิหร่านในการใช้ความรุนแรงอย่างแน่นอนซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยแม้ว่าอิหร่านไม่ได้ดำเนินการกิจกรรมใดๆที่เกิดความรุนแรงก็ตามอิหร่านนั้นก็ยังถูกต่อต้านจากโลกตะวันตกอยู่แล้วดังนั้นสถานการณ์นี้จึงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับกับการสูญเสียผู้นำอย่างอิบราฮิมไรซีและก็มันจะกระทบต่อเก้าอี้ที่นั่งของทางด้านอัยาตอลอฮ์อาลีคาเมนีอีอย่างมากทีเดียวนะครับซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกถึงขนาดที่บอกว่าระบบนี้อาจจะสูญหายไปจากการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะมาถึงนี้หากว่ากลุ่มเสรีนิยมนั้นเนี่ยครับ
ได้รับคะแนนเสียงเพื่อนำมาสู่การเลือกตั้ง หรือถ้าไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยครับถ้าการเมืองขั้วเก่านั้นยังต้องการให้กลุ่มอนุรักษ์นิยมนั้นยังคงปกครองประเทศต่อไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการเผชิญหน้าและก็ความรุนแรงนั่นเองสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่น่าจับตามองหลังจากนี้นะครับในรายการผ่าไปในโลกสุดสัปดาห์ก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยได้เห็นภาพกว้างๆเอาไว้ก่อนว่าสถานการณ์ในอิหร่านหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้เราเจอกันทุกวันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ